สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับสยามลูเทียทีวีเช่นเคยนะฮะสำหรับในวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ Step Action Gate นะครับไปดูกันเลยครับผมโอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูตัว Step Action Gate กันนะครับผมก็อันนี้เป็นตัว Step Action Gate นะครับเป็นของผมเองที่ผมซื้อมาใช้เองนานแล้วนะครับตัวนี้นี่เขาจะมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับกล่องนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นกล่องนามบัตรนะฮะแล้วเขาก็เอามาทำคัสตอมนะครับในเรื่องของโลโก้อะไรต่างๆนะครับเมื่อเราเปิดกล่องออกมาเนี่ยนี่นะก็จะเจอคู่มือการใช้แผ่นเล็กๆนะครับแผ่นเท่านามบัตรนะก็จะบอกรายละเอียดอะไรต่างๆไว้นะครับทีนี้ตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวเกตของเรานะครับตัวนี้สวยงามเลยอยู่ในกล่องตรงนี้นะครับทีนี้วิธีการถอดเกตนะฮะเกตเนี่ยมันถูกยึดกับกล่องด้วยแป้นกาวนะครับเป็นแป้นที่เป็นกาวเหนียวติดไว้นะครับซึ่งวิธีการถอดเนี่ยให้จับแบบนี้นะครับให้เราจับตัวเกตอย่างนี้แล้วให้เราบิดนะบิดการบิดก็คือการหมุนอย่าไปยกหรือไปงัดอะไรนะครับให้ทำการบิดตัวเกตออกเฉยๆนะแบบนี้นะตัวเกตมันก็จะหลุดออกมาแล้วนะนี่ก็คือเป็นแป้นกาวที่ผมบอกมันก็จะเหนียวนิดๆนะครับใครที่เอาไปใช้ครั้งแรกแล้วรู้สึกมันเหนียวมากเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับพอเราถอดเข้าถอดออกบ่อยๆเนี่ยมันก็จะความหนืดจะลดลงเองแล้วถ้าเกิดรู้สึกว่าความหนืดมันหายไปแล้วเนี่ยมันน้อยมากเนี่ยให้เอาผ้าชุบน้ำนะครับแล้วก็เช็ดนะครับเอาฝุ่นต่างๆออกความหนืดมันก็จะกลับมานะครับเดี๋ยวทีนี้วิธีการเก็บก็เหมือนเดิมวางไปอย่างนี้นะฮะแล้วก็กดแค่นี้นะครับก็อยู่แล้วนะครับไม่หลุดไม่ล่วงหายไปไหนแน่นอนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับเริ่มต้นนะครับก็จะเป็นการวัดในส่วนของแอคชั่นนะครับโดยใช้ตัว Step Action Gate ตัวนี้นะวิธีการก็คือให้เราเอา Step Action Gate ตัวนี้วางเข้าไปในลักษณะนี้นะครับแล้วก็เลื่อนดูนะครับว่าตัวสายเนี่ยในกรณีนี้เราวัดสาย6นะฮะมันทับช่องแสงที่จุดไหนนะครับนั่นก็คือจุดที่เป็นจุดที่เราจะอ่านค่าแอคชั่นนั่นเองเดี๋ยวเรื่องการอ่านค่าเดี๋ยวเรามาดูกันทีหลังนะแต่วิธีการที่เราจะหาวิธีการใช้เนี่ยว่ามันจะใช้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ก่อนนะครับวิธีการก็คือเนี่ยวางแล้วเราก็เลื่อนนะฮะเลื่อนแล้วก็ดูว่าตัวของสายมันทับช่องแสงที่ช่องไหนนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นค่าแอคชั่นที่เราได้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการอ่านค่ากันต่อไปนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นการวัดในเรื่องของความสูงของเฟรตแล้วก็ตัวร่องเซดเดิลนะครับโดยทั่วไปนะครับสูตรของความลึกร่องเซดเดิลเนี่ยจะใช้สูตรที่ว่าความสูงเฟรตบวกอีกประมาณ 0.1 ถึง 0.2 มิลลิเมตรนะครับนั่นคือความลึกของร่องที่เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะกำหนดความลึกร่องนัดเนี่ยเราต้องมาทราบความสูงเฟรตก่อนโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองวัดกันเลยนะวิธีการวัดนะครับก็คือการให้เอาเกจวางแบบนี้แล้วให้เราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับแบบนี้นะฮะพอดีเนี่ยอันนี้ผมถ่ายไปด้วยนะครับมันจะไม่ค่อยถนัดในการอ่านค่าเพราะตอนนี้ผมอยู่ห่างจากเกจพอสมควรนะแต่เมื่อกี้ผมลองวัดแล้วนะครับมันวัดค่าได้อยู่ 1.2 นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการอ่านค่ากันอย่างละเอียดนิดนึงแต่ตอนนี้มาทำความเข้าใจกันในคอนเซปต์ของการวัดก่อนนะก็คือเราวางแล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาให้เกจเนี่ยมันสัมผัสกับยอดเฟรตพอดีนะครับก็จะเป็นการวิธีการวัดค่าความสูงของตัวเฟรตครับผมต่อไปเมื่อเราได้ความสูงเฟรตแล้วนะฮะเราจะทำการวัดความลึกของร่องนัดนะครับเมื่อกี้เราวัดกันได้อยู่ 1.2 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย 1.2 บวกอีก 0.1 ถึง 0.2 ก็ประมาณ 1.3 ถึง 1.4 นะฮะเดี๋ยวเรามาลองวัดกันดูว่าความลึกร่องนัดของเราได้หรือไม่นะครับวิธีการก็คือให้เราวางเกจเนี่ยเข้าไปในร่องนัดนะครับแบบนี้นะฮะแล้วให้เริ่มสไลด์นะครับสไลด์เข้าไปเรื่อยๆนะฮะสไลด์จนขาเกจมันเริ่มลอยนะครับวิธีการเนี่ยผมให้ดูง่ายๆนะฮะเนี่ยตัวเนี้ยขาเกจเนี่ยตัวนี้นะฮะตัวนี้คือขาเกจนะครับสไลด์ให้ขาเกจมันเริ่มลอยพอขาเกจมันลอยปุ๊บเราถอยหลังกลับมาสเต็ปนึงตัวนี้นะครับเราก็จะได้แล้วว่าค่าที่เราวัดได้เนี่ยก็คือ 1.3 มิลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราบอกได้เลยว่าร่องนัดตัวนี้มีความพอดีแล้วนะครับผมเดี๋ยวอีกครั้งนะฮะวางเข้าไปแบบนี้แล้วเราสไลด์ดูขาตัวนี้นะครับพอขามันเริ่มลอยนี่คือขาลอยแล้วนะฮะให้เราถอยกลับมาสเต็ปหนึ่งนะครับเนี่ยพอเราถอยกลับมาสเต็ปหนึ่งเนี่ยพอขาเฟรตมันแตะพื้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะอ่านค่าได้ละ
นะครับก็คืออยู่ที่ 1.3 มิลลิเมตรนะครับก็เป็นขนาดของร่องนัดที่พอดีนะครับผมต่อไปเรามาวัดความสูงของตัวปิกอัพกันนะครับผมซึ่งตรงนี้เราจะใช้สเกลได้อยู่หลายที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสเกลที่บริเวณนี้นะครับหรือบริเวณนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ทำการวัดตั้งแต่ใต้สายจนถึงจุดยอดสูงสุดของมุดแม่เหล็กนะครับวิธีการวัดความสูงปิกอัพเนี่ยเราไม่สามารถจะวัดอย่างนี้ได้เลยนะวิธีการเราต้องกดเฟสสุดท้ายด้วยนะครับคือกดเฟสสุดท้ายแบบนี้นะฮะแล้วก็วัดแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะฮะวิธีการวัดก็ทำแบบนี้ให้เราอ่านสเกลนะครับอ่านสเกลที่ตัวของเกจนะครับวัดอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือวัดแบบนี้ก็ได้นะครับผมนี่นะฮะก็เป็นการวัดความสูงของปิกอัพครับผมและเนื่องจากเส้นของตัวเกจเนี่ยนะครับมันเล็กและคมชัดกว่าไม้บรรทัดธรรมดามากนะครับเรายังสามารถใช้ตัวเกจตัวนี้ทำการวัดละเอียดนะครับใช้แทนไม้บรรทัดธรรมดาวัดละเอียดในเรื่องของระยะต่างๆบนกีตาร์เนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะอย่างแรกที่เราจะวัดได้กันเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของระยะห่างระหว่างสายนะครับเราก็ทำการวัดได้แบบนี้เลยนะเดี๋ยววิธีการอ่านค่าเดี๋ยวผมจะสอนอ่านอย่างละเอียดนะครับในช่วงท้ายนะแต่ตอนนี้อธิบายให้ฟังก่อนทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างเช่นในเรื่องของการวัดตัวระยะห่างระหว่างสายแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นการวัดในเรื่องของความกว้างของนัดนะฮะจะวัดได้อย่างแม่นยำแล้วก็ละเอียดมากแล้วก็ในเรื่องของการวัดอื่นๆเช่นการวัดระยะของลูกบิดนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการวัดระยะรูน็อตต่างๆอย่างเช่นรูน็อตสวิตช์5 ทางอย่างนี้เราก็สามารถใช้เกจตัวนี้วัดได้นะครับผมครับผมต่อไปก็จะเป็นการอ่านค่านะครับของตัวเกจตัวนี้นะครับตัวเลขของตัวเกจตัวนี้ทั้งหมดนะฮะไม่ว่าเราจะอ่านได้จากตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันจะต้องเอาไปหารด้วย10เสมอนะครับยกตัวอย่างเช่นเราอ่านค่าที่มันออกมาได้เลข10เนี่ยเราก็จะต้องหารด้วย10นะครับเพราะฉะนั้นมันก็คือจะเท่ากับ1มิลลิเมตรนะฮะ10หารด้วย10จะเป็นลักษณะนี้ในทุกจุดของเกจตัวนี้ต้องหาร10ทั้งหมดนะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการอ่านค่าแอคชั่นกันก่อนนะครับการอ่านค่าแอคชั่นเนี่ยมันจะแบ่งด้วยกันเป็น3เส้นนะฮะหมายถึงเส้นที่เขาเจาะรูไว้นะครับเริ่มต้นตั้งแต่เส้นที่1ก็คือเส้นที่เตี้ยที่สุดนะฮะเส้นที่2ก็อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็เส้นที่3ก็คือเส้นที่สูงที่สุดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเส้นที่เตี้ยที่สุดก่อนนะครับเส้นที่เตี้ยที่สุดเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่เลข8เห็นไหมมันจะทับเส้นของเลข8อยู่นะครับอันนี้เราก็จะอ่านค่าได้ว่า8นะแล้วหารด้วย10นะอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นต้องหาร10เสมอนะครับเพราะฉะนั้นค่าที่วัดได้ที่เลข8เส้นที่1เนี่ยนั่นคือ 0.8 นะครับถัดมาอีกอันนึงนะฮะในส่วนของตรงกลางระหว่างเลข8กับเลข0เนี่ยนั่นก็คือเลข9นะครับ8 9นะฮะแล้วก็0นะจริงๆก็คือเลข10นะครับก็คือ1มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือจะเป็น 0.8 มิลลิเมตร 0.9 มิลลิเมตรแล้วก็10มิลลิเมตรนั่นเองนะฮะสำหรับเส้นที่1นะครับต่อไปเราลองมาดูเส้นที่2นะฮะเส้นที่2เนี่ยมันจะเริ่มต้นด้วยเลข10นะครับเห็นไหมฮะเลข10นะแล้วก็ไปสุดที่เลข30นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันจะวัดได้ตั้งแต่1มิลลิเมตรนะฮะก็คือ10หาร10ไปจนถึง3มิลลิเมตรก็คือ30หาร10นะครับตัวที่มันไล่เข้าไปเรื่อยๆเนี่ย0 2 4 6 8เนี่ยนั่นก็คือมันก็จะอ่านได้เป็น10แล้วก็บวกด้วย1บวกด้วย2บวกด้วย3บวกด้วย4ไล่ไปเรื่อยๆนะครับนั่นก็คือ 1.2 1.3 1.4 ไล่ไปเรื่อยๆนั่นเองแล้วทีนี้พอมันไปจบที่0อีกครั้งหนึ่งนะเราจะเห็นว่าตรง0เนี่ยมันจะถูกครอบคลุมด้วยลูกศรที่เขียนว่า10บวกนะครับไอ้ลูกศรตัวนี้มันหมายความว่าไงมันหมายความว่าไอ้ค่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยเราต้องเอา10มาบวกก่อนนะฮะเอา10มาบวก0ก่อนนะครับแล้วค่อยหาร10อีกรอบนึงมันถึงจะได้นะเดี๋ยวผมลองอ่านค่าให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ขีดเลข0ก่อนตัวนี้มันก็จะอ่านค่าได้เป็น10นะฮะบวกกับ10นะครับแล้วก็หารด้วย10เพราะนั้น10บวก10หาร10ก็คือ2มิลลิเมตรนั่นเองนะครับจริงๆว่าไม่ต้องบวกแล้วครับเดี๋ยวใช้ไปสักพักหนึ่งมันก็จะชินนะฮะเราก็จะรู้เองว่ามันต้องอ่านยังไงนะครับพอเป็นเลข2มันก็จะเป็น 2.2 นะฮะเลข4ก็เป็น 2.4 นะก็ไล่ไปเรื่อยๆนั่นแหละจนถึง30ก็คือ 3.0 มิลลิเมตรนะครับทีนี้แถวบนสุดเนี่ยมันคือ30นะเริ่มจาก30นะครับไปสุดที่50เพราะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นหลักการเดียวกันแล้วเราก็จะอ่านค่าได้ตั้งแต่3มิลนะครับไปจนถึง5มิลลิเมตรนะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ
สมมุติว่ามันอ่านได้ตรงเลข4นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าตรงนี้มันก็จะได้เป็น 4.4 มิลลิเมตรนะครับเพราะว่ามันต้องบวก10ข้างบนด้วยนะอย่าลืมนะไอ้10บวกข้างบนเนี่ยต้องเอามาบวกเพราะฉะนั้นก็คือมันก็จะกลายเป็นค่า 4.4 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับต่อไปก็จะเป็นวิธีการอ่านค่าความสูงของเฟรตนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะง่ายแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆมันจะใช้หลักการเดียวกันคล้ายๆกันนะครับกับที่เราอ่านค่าแอคชั่นนะครับผมเราก็จะเห็นลูกศรเลข10บวกเหมือนกันนะฮะก็ความหมายเดียวกันเลยครับก็คือใต้ลูกศร10บวกเนี่ยมันจะต้องเอา10ไปบวกค่าที่เราอ่านได้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างก่อนนะครับเดี๋ยวเรายกตัวอย่างตรงเลข8นะฮะว่ามันจะอ่านค่าได้เท่าไหร่นะครับตรงนี้เลข8เนี่ยมันไม่ได้อยู่ใต้เครื่องหมายลูกศร10บวกใช่ไหมฮะมันก็จะอ่านค่าได้ว่า8หาร10เท่ากับ 0.8 มิลลิเมตรนะครับเดี๋ยวลองอีกสักค่าหนึ่งนะสมมติว่าเป็นเลข5นะครับเลข5ตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ใต้เครื่องหมาย10บวกเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็น5บวก10นะฮะแล้วก็หารด้วย10เท่ากับ 1.5 มิลลิเมตรนะครับก็วิธีการอ่านก็จะเป็นลักษณะนี้ทั้งหมดครับผมอีกส่วนหนึ่งนะครับมันก็จะมีตัวที่วัดความสูงของเฟรตอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะที่ผมบอกไปตอนต้นว่าใช้วัดเฟรตในที่เป็นเฟรตแคบๆนะครับหลักการตรงนั้นก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับเหมือนกันเลยนะฮะแต่ว่าตัวเลขมันอาจจะต่างกันนะครับแต่ก็วิธีการอ่านทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับอย่างยกตัวอย่างเลข9นะครับเลข9เนี่ยมันไม่ได้อยู่ใต้ลูกศรของ10บวกเนี่ยมันก็อ่านได้ 0.9 มิลลิเมตรนะครับนอกนั้นก็เอา10ไปบวกแล้วก็อ่านค่าเอาตามปกติเลยครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นวิธีการวัดความลึกของร่องนัดนะครับตรงนี้ก็จะง่ายมากเลยนะฮะเราใช้หลักการเดียวกันกับที่เราอ่านค่ามาทั้งหมดนะครับก็เอาตัวเลขที่เราอ่านได้เนี่ยหารด้วย10ไปเลยนะครับก็จะได้ค่าออกมาเป็นมิลลิเมตรแบบง่ายๆเลยครับสำหรับการวัดค่าความลึกร่องนัดครับผมต่อไปนะครับเป็นการใช้งานเกจในการวัดทั่วไปนะอย่างที่เราคุยกันไปตอนต้นในเรื่องของการวัดระยะห่างสายหรือวัดล่องนัดหรือวัดระยะลูกบิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบนกีตาร์เนี่ยนะเราก็จะใช้หลักการนี้ทั้งหมดนะครับโอเคเดี๋ยวเริ่มต้นเรามาดูในเรื่องของสเกลกันก่อนนะครับว่าเราจะใช้สเกลตรงไหนนะครับจะเห็นสเกลที่เขียนว่าเลข0ถึง500นะฮะอันนั้นจริงๆก็คือ0ถึง5เซนนะครับผมอย่างที่เราคุยกันไปมากันตลอดนะครับว่ามันต้องหาร10ตลอดใช่ไหม100นั่นก็คือ10มิลลิเมตร200ก็คือ20มิลลิเมตรนะฮะนั่นก็คือสเกล0ถึง5เซนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เลขที่เป็นเลข0เลข100เลข200เนี่ยสเกลเนี่ยมันสามารถลากยาวคือเขาเซตมาตรงกันเลยนะฮะตรงกันกับสเกลด้านล่างเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นเลข100เนี่ยมันก็จะเป็นเส้นเดียวกันกับเลข4นะฮะเส้น200ก็ตรงกันกับเลข8มันจะตรงกันแบบนั้นเลยอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเส้นที่เป็นเส้นแบ่งครึ่งเนี่ยนั่นก็คือเส้นที่เป็นเลข6นะยกตัวอย่างนะเส้นเลข6เนี่ยนั่นก็คือมันก็แบ่งครึ่งระหว่าง100กับ200เป็นครึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นระยะห่างระหว่าง4กับ6เนี่ยมันก็คือห่างกัน5มิลลิเมตรนะครับมันสามารถดูได้แบบนี้ได้เลยนะฮะทีนี้วิธีการวัดเนี่ยเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างวัดความกว้างนัดก็แล้วกันนะครับความกว้างนัดเนี่ยมันจะอยู่กันที่ประมาณ40หน่อยๆใช่ไหมฮะวิธีการวัดก็คือเราก็เอาเลข4นั่นแหละครับ400เนี่ยนะไปตั้งไว้ที่ขอบนัดฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็วัดมานะฮะความกว้างนั้นเนี่ยมันก็อยู่กันประมาณ41 42 43ประมาณนี้จากนั้นเราก็มาวัดค่าดูว่าตัวนัดเนี่ยมันตรงกับสเกลที่มันเลยเลข0มานะครับที่ตรงไหนนะครับแล้วเราก็อ่านค่าเหมือนเราอ่านค่าแม่บรรทัดปกตินั่นแหละครับบนสเกลตัวนั้นนะครับนี่เราก็จะได้การอ่านค่าแล้วนะครับของการวัดแบบทั่วๆไปนะครับผมก็นี่จะเป็นการจบการรีวิวแล้วก็แนะนำการใช้งานตัว Step Action Gate เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม